สวัสดีครับวันนี้พบกับรายการเรียวไลฟ์วันนี้จะไปทะเลที่ไหนนะเพื่อนลอนดอนไปหาพ่อมึงเหรอลอนดอนไปเพชรบุรีตัดใหม่ลอนดอนเชี่ยเลยวะลงไปเพชรบุรีไปหาดบึกเตียงไปเราขึ้นรถดิเขามากระโดดขึ้นเลยแบบเป้ามันไปแล้วเนี่ยนะเอาขึ้นรถเดินไปนะเป้าแล้วมาคืนไปเจอกันต้มแมมจังขึ้นดิอยู่นี่ปะล่ะเนี่ยนักการไหนถึงแล้วครับผมกับหาดเจ้าสำราญจังหวัดเพชรบุรีครับเดี๋ยววันนี้เราจะมีเกมมาเล่นกันมาถึงทั้งทีโหเกมอะไรวะเพื่อนอยากให้เห็นคนนั้นเดี๋ยว มากเล ติ ย ดตามกันใครจะโดนทำโทษใครจะโดนอะไรไปเปิดสูงทำเชี่ยอะไรอื่นดิไอ้สัตว์มึงจะดูคลิปเก่าทำไมไอ้เหี้ยคนอื่นไม่กล้าดูเลยไอ้เหี้ยมึงนั่งซึมมาเกมที่สองเริ่มไปไอ้เหี้ยนอนข้อสองแล้วมันตกกันก้าวโดน1 คะแนนก้าวโดน1 คะแนนมาแล้วก้าวโดนไอ้ก้าวโดนจะขับที่ไหนไอ้ก้าวมึงขำไป2แล้วอ่ะเมื่อกี้ไอ้ก้าว2 แล้วมึงโดน2เกมที่3เอาขำคนแรกโดนนะไอ้เหี้ยเกมที่3ไอ้โอ้มึงจะชนไม่ใช่ไอ้เหี้ยนี่ขำไม่ได้หรอกขำแล้วไม่กระโดดไอ้เหี้ยกายอ่ะไอ้อะไรเกิดก็ได้เลยยังไม่พอทีเลยไม่ขับยิ้มอย่างนี้ไปเลยอ่ะไปดูไม่เขาเลยไม่หวานเลยเว้ยมีใครโดนบ้างนะมึงไอ้ก้าว2 คะแนนโดน2มึง1กู1เหลือ3 คนทีที่5ไอ้กันโดนแล้วไอ้กันโดนกูขับค้าในคลิปเก่าไอ้เหี้ยคลิปเก่าเป็นคนเปลี่ยนมาจะหมดแล้วนะเฮ้ยอันนี้การโดนไม่รู้เลยการโดน1 คะแนนนะครับเขาเป็นแล้วนะคลิปต่อไปดูสิไอเด็กแว่นอย่าทำผิดกูนะมึงอย่านึกภาพคลิปเก่าดิมึงนึกคลิปเก่าวะขับดิมาโอ้ยโอนน้ำตาจะหัวเลยเฮียกูพยายามอั้นไว้มันถึงอั้นด้วยมันมีคนขำแล้วมันจะขำตามนี่ไอแบตแล้วทีแบตด้วยไอ้แบตโดน1 คะแนนครับงั้นเท่าไหร่ครับนี่โดนหมดเลยใช่ไหมคนละ1 คะแนนเลยกายไม่โดนก้าวโดน2 คะแนนนะเต็มปากกูบอกให้คลิปต่อไปขับอะไรวะเยี่ยมทีก้าวเป็นผู้สายก้าวไป3เลยนะก้าวไป3แล้วหลุดโลกกันหมดเลยคือตื่นสัตว์อ่ะไอ้ก้าว3ไม่สัตว์ก้าว3เหรอ
เหี้ยกล้าคนเดียวรอบไปครึ่ง กินที่ไหนวะกินที่8กินที่8 ก้าวโดน2คะแนนนะ มากินที่8 โคตรเหนื่อยไป18แล้วเว้ย เดี๋ยว2เดี๋ยว2 กูแข็งเลยอะ เหี้ยแม่งมาสั้นๆแบบโอ้ คนละเท่าไหร่แล้ว เรื่องเข้าจริงเฮ้ยอย่าเพิ่งโอ้เดียว ทีที่เก้า ดอกมาไม่หมดทีที่9เฮ้ยเมียมึงอ่ะ คัด ที่ไหน เดี๋ยวไม่เป็นไรเพราะว่า คลิปที่9นะมาไอเด็กเป็ดฟอร์มเขินนี่เหี้ย เอาเฉย ไอเด็กเป็ดฟอร์มเขินนี่เหี้ย หวาน ไม่เอาเลย สามดูแล้วขำเฉยเลย ไอ้เหี้ยแม่งเด็กเป็ดฟอร์มขำแบบไอ้เดี๋ยวรอเด็กเป็ดไอ้เหี้ย อันนี้10จ้ะ เอาไว้หมดอ่ะ เอาไว้หมดอ่ะ เหลือ3 อัน ที่ อ่ะ 10นะครับ What happened อันนี้มีอยู่มีรอด รอคลิปที่เท่าไหร่อ่ะ เป็น ที่11โอ้ยเกือบหลุด เหี้ยอะไร เกือบ วะ หลุด ที่เป็นรอด หมดแล้วเหี้ยกูว่าไม่มีแล้ว ที่12 คลิปที่เท่าไหร่12 คลิปสุดท้ายแล้วอะไร คลิปสุดท้ายนะครับ โทรหาพ่อ มีสโลว์ได้วยไอ้เหี้ย แล้วมารอดูกันว่าคนขำโดนอะไรนะครับ ไปเจอกันตรงนู้น เฮี้ยจะลงลำเฮี้ยเขาขำที่ไหน มา ไม่ต้องปิดนะต่อเลย ใครกู0กู1 1 สอง 3ครับ กู1 หนึ่งพ่อเหี้ย มึงอะ3ตาย กูไอ้สัสจบเลย1-1อ่ะใครอุ้ย อันนี้ อ่ะใครโดนก่อน เอาโชว์มาเอาโชว์ มึง1ไอ้กูอ่ะ 2 1เย็ดแม่1 2 3 กูยังไม่ได้อ้วก ใครบ้านเอาอย่างนั้นมันจะโอเคกว่า อุ้ย ไป ลื่น โอ้ยเลื่อนโอ้ยเลื่อนโอ้ยเลื่อน โอ้ยแล้วมาดูดำ กูไม่เอารู้นี่หรอ โอ้ยแค่ อม5 วิ เอาพี่เป็นพูดเองมึงหัวเร้อยเฮียอะไร เราโดน3 อันพี่แม่เราโดนแค่เดียวไอ้เหี้ย ไม่ต้องมาหาเรื่องคือไม่ต้องมาหาเรื่อง อ๋อโดนด้วยกันมา ดู 1 2 3 4 เฮ้ยอย่ากินน้ำก่อนอย่ากินน้ำบอลไอ้เหี้ยเฮ้ยมึงอย่าล้างปากกูดิ โอ้ยจะอ้วก ไอ้พวกคนสุดท้ายนะไอ้เหี้ย เยอะขนาดนี้เลยเหรอ ไอ้แจกก็เยอะใกล้ๆนี่ดูนะ 1 เดี๋ยวดูนี่ของจริงเปล่าไอ้เหี้ย เอาไหม 1 2 3
1 2 เฮ้ยไอ้กายน้ำขึ้นว่ะเดี๋ยวดูดิ แล้วตกลง เท่าไหร่แล้วไม่รู้พี่น้ำใหม่อ๋อน้ำใหม่เฮ้ยเดี๋ยวกลับบ้านไม่ทันเลยเฮียมันเย็นแล้ว 1 2ไอ้แบตอย่างนี้ ไม่ดีวะกูไม่แกล้งมาว่ะโดนด้วย 1 2 3 4 5 โอเค ดูไอ้เฮียนั่นไอ้เฮียนั่นหนีไปแล้วอ่ะไอ้จัด ไปไหนเฮ้ยไปไหน ไอ้เหี้ย3 แต้มหนีวะ เฮ้ยต่อไปแบตกูว่าออกมาไม่ได้มันติดทรายมาไอ้แบตมาติดเหล็กแน่มึงเฮีย ไม่ไหวจริงโอ้โหว่าคนเหนียวอะไรเฮียมา คำแรก ยังไม่ถึง5 วิ ไม่ถึง5 วิเลย ไอ้เหี้ย ไม่ทันนับเลย ยังไม่ทันเอาใหม่ไอ้เหี้ยแบตจะไม่ถึง5 วิเลย โอ้โหยังเดิมอีกเหี้ยเน่นะ5 วินะโอ้1 2ไอ้ก้าวไปไหนมา แบต1 2 3 4เอ้ยอะไรวะอะไรน้ำหมด เอาเองแม่เหี้ย โอ้ไอ้เหี้ยโอ้ หาน้ำใหม่แล้วกู เฮ้ยมาเลยเหี้ยไอโอมก็ไม่ได้น้ พี่แบทก่อนนะพี่เก้าก่อนนะพี่แบทพี่ครับไปขอบคุณ ยืดเอ๊ะยืด กดสองน้ำด้วยกดสองน้ำ ยืดนะอะไรเขาเอาวิน พวกแม่งกระจอกไอ้เหี้ย ำมาไอพวก3ทีมันนี่ดิ เย่ ตอนพร้อมกันเลยมา3กับกูก็3เนี่ยเป่าไอ้อมแม่งพร้อมกันเลย ไปเถอะกูปั้นให้แม่งดิ มือกูเปิดแล้วไหนก็เปิดแล้ว มากูถือเอง ไม่ โอ้พ่อมึงไงเหี้ย เดี๋ยวข้อไหนใครมีอ้วกใช่ไหมตอนนี้นะ โอ้ยเดี๋ยว เขาให้คนอื่นบ้านไปดีก่อนพร้อม 3 2 1 1 2 9ทำไรมันต้องโดนกี่ปีวะไม่รู้ จำไม่ได้ว่ะ เฮ้ยไม่รู้ เจ็บหน้ากูเลยกูเพิ่งล้างมา เหี้ย กูเพิ่งล้างมาเอาน้ำมั้งเอาน้ำมั้ง เอาน้ำดิเอาน้ำให้มันเอาน้ำเหลืออีก2 รอบ เอาน้ำไป กระจอกไอ้เหี้ยตื่นเฮ้ยน้ำมันตกหมดไส้หมดพุง ไอ้เหี้ยท้องแข็งไอ้สัตว์ ยืดนะอะไรเขาเอาวิน มาโกยเลยโกยมือตัวเองเลยสองมืออ่ะพองอ่ะโกย2 มือได้แค่นั้นนะเนี่ย โอ้โหหลับตาจะได้ไม่รู้ว่าคำใหญ่เปล่า เฮ้ยยังฟาว เอาเหี้ยไม่เอาน้ำลายใส่ไอ้เหี้ย กูรู้ลอง จะเอา ไหมเฮ้ยเอ้ยเท่าไหร่แล้วอ่ะยังไม่ใครฟาว หลาพี่เหี้ย เฮ้ยกายก้องบอก
มันเอาน้ำให้มันเอาน้ำให้มัน คุยกันมาแล้วให้มันมา โอ้ยไม่ต้องก็ได้ จิบลงมาจิบ ไป เรายังไม่ครบ จบไม่ครบอีก เดี๋ยวมึงเจอกู สุดท้ายก็มอมแมมกลับบ้าน กูว่าจะไม่มองแมมแล้วได้ไอ้เหี้ย ก็เป็นไรอ่ะดูเป็นไรอ่ะเป็นไรอ่ะ เอาหมูเหรอ กล้ามามึงกำมือมาแม่ ไปอ้วกไหม ไม่รู้ว่าคลิปต่อไปต้องโดนหนักกว่ากู ขอแล้วบอก กดโน้ตกดอ่านแล้ว จบกันแล้วนะครับคลิปที่1ของพวกเรา เร็วไลฟ์ EP แรกเดี๋ยวไลฟ์กดติดตามกดไลค์กดซับสไครต์ให้ผมด้วย EP แรกมาละทุกคน บ๊ายบายเหี้ยอะไรกระแทกไว้ ระวังกลับโดนตรวจนะฮะใช่ไหมเพื่อน ผู้รอดชีวิตครับ ผมก็รอด รอดูกันต่อไปนะครับ ว่าจะเป็นยังไงครับบ๊ายบาย